Longreen Museum คุณเมสเอซอน Australian Maze Browser Pagat Maze Maze Museum ตอนนี้วันนี้เราจะมีทริปไปโฮมสกันซึ่งตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วอีกประมาณ5 นาทีก็จะถึงโฮมสแล้ว มีปลายวางแผนแต่ว่าอานาเป็นคนบอกว่าจะมาก็ นั่นแหละ ต้องแบบไปดีวะแล้วแบบไม่อยากไปไปแบบตูดมีอะไร เที่ยวให้ทั่วรัสเวียนะ สรุปมีคนที่ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้เรื่องหาเลยเป็นคนวางแผนหมดเลยเราก็แบบมีคนชวนมาก็แบบไม่รู้เรื่องมีอะไรบ้าง นั่นแหละ ประปายกำลังเข้าไปเอาโบชัวที่ Information Center เย่เดี๋ยวก็รู้ว่าจะมีอะไรบ้างครับ ได้โปรชัวร์มาแล้วงั้นเราจะไปทางนู้นเริ่มไปทางนู้นก่อนเลยไปงั้นเราไปเลยเฮ้ย เย้ แล้วก็หลงจับ ไม่หลงหรอกมาก ไม่หลงอ่ะก็มีอะไรบ้างอ่ะถ้าเป็นน้ำตกนะก็เป็นน้ำตกก่อน6ก็จะเป็นformer pool station น้ำตกอะไรวะ ได้ข่าวที่นี่มีแต่น้ำพุ น้ำพุ ก็งง น้ำตกไปนู่นไปคูดิก้าเอา ตรงนี้เป็นเหมือนสวนสาธารณะที่ไร้ต้นไม้ รายผู้คนก็ เห็นโบสถ์แล้วหนึ่งในแลนด์มาร์คของเขา สวัสดีเพื่อนร่วมทางทั้งหลาย เราจะบอกว่าเมื่อกี้เราหลงทางแหละเราเดินเลย ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปเรื่อยๆใช่ไหมปาย หลงแล้วหลง ใช่เรา ก็สนุกดีนะหลงทาง แต่เมืองเท่าที่ดูจากแผนที่เมืองก็ไม่ใหญ่มากนะประมาณโลเดียวนะเดิน ใช่ โลเดียวโล2 โลก็เที่ยวรอบหนึ่งได้แล้ว ฮัลโหลเรากลับมาแล้ว โอเค ตอนแรกเราก็หลง ตอนนี้ก็เลิกหลงแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะไปไหน กลับมาแล้วเย้ ใช่ ซึ่งเรากำลังจะไปมิวเซียม ไปไม่ใช่มิวเซียมก็ไม่ชอบมิวเซียมนี่เราไม่ใช่สายมิวเซียม ไม่เราจะไปมิวเซียม แต่เราไม่ได้เข้ามิวเซียมไง ก็แค่เดินผ่านนะ ใช่ ให้เราเห็นต่อไปเราจะไป New Market Square and Market นี่มูเซ่แล้วก็มองเมืองไว้ดูแต่ฝั่งนู้นก็ไม่สวยแล้วมันสวยดีนะ ถนนเป็นของเราครับ ใช่ดูกุมามูเซ่ตอนนี้เราอยู่ในนิวมาร์เก็ตซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่า เวลาเที่ยงกว่าของเราก็คือที่ตลาดวายแล้ว ใช่ เราอยู่ในเมืองรัก มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับความรู้สึกของการมาที่นี่ไหม ตอนนี้ต้องรอไปเซ็นเตอร์เพราะว่าที่เดินมาไม่แวะอะไรเลยไม่ค่อยได้อะไรเลยต้อง ตอนนี้เราอยู่ที่จตุรัสอะไรสักอย่าง ใช่จตุรัสอะไรก็ไม่รู้ เห็นใครอีสเตอร์ไหม น่าจะใครอีสเตอร์นะ อาทิตย์หน้าอีสเตอ ไม่ ร์ ถึงอาทิตย์หน้าหรอกศุกร์นี้แล้ว เออ เฮ้ยไม่ศุกร์หน้าศุกร์แล้วตุกหน้าสิ ก็ไม่ต้องเรียนหนังสือ จริงๆ ตอนแรกตรงนี้เราจะมาทำอะไรกันนะปาย จะมาดูน้ำพุนะสรุป สรุป นี่น้ำพุไม่มีอะไรเลย น้ำพุปิดจ้า วันนี้ภาษาอังกฤษเราจะเสนอคำว่าแล้วก็คัดตัวอะไรคุตัวที่ไหน และคัดตัวเมื่อไหร่ ฉะนั้นนี่แปลว่าถ้าจะเป็นตารางอีเวนต์อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังเดินกลับที่สถานีรถไฟ ทำไมเรากลับเร็วมากเลยอ่ะ เพราะว่าเอาจริงตอนนี้มันกี่โมงอะตอนนี้บ่าย2:25รถไฟจะมาในอีกครึ่งชั่วโมง ก็เรายังไม่กลับริก้านะ เดี๋ยวเราจะไปยูมาลาต่อ ก็เราจะลงที่สถานีมาโยริกัน ใช่ แล้วเราก็จะไปตระเวนแถวๆนั้นก่อน มีเวลา1.5 ชั่วโมงก่อนกลับริก้านะงั้นก็รอต่อไป ฉะ คลิ นั้ ป น นี้ ทริปนี้ยังไม่จบ เราจะไปต่อกันที่ยูมาลาแต่เราไม่ไปทะเลนะ ไม่ไปทะเล เราจะไปเที่ยวในเมืองกัน ฮัลโหล ตอนนี้เราถึงที่สถานีมายูริแล้ว มันเป็นส่วนหนึ่งของยูมาลาซึ่งจริงๆเดินไปแค่5 นาที
นี้ก็ถึงทะเลแล้ว แต่วันนี้เรายังไม่ไปทะเลกัน วันนี้เราจะเที่ยวในเมืองกันนะ ใช่ แล้วก็เมื่อกี้เราไปที่ Information Center ผู้ช่วยที่ดีที่สุดของเรา และเราก็ได้โบรชัวร์มาแล้ว นี่ไหนดูโบรชัวร์หน่อย นี่ เอ้ยใช่ เมื่อกี้เราลงที่สถานีนี้นี่สถานีรถไฟมา มายูอาริ แล้วเราก็จะมาตามเส้นรูทนี้เลย ตรงอย่างเดียวเลยที่ยัวมัสเกียร่า แล้วเราก็จะกลับบ้านที่จินตา ยัวมัสเกียร่า แล้วตรงนี้มันคือรูปปั้นอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละอ๋อ นี่ความรู้คือเขาชื่อไรนิสกับอะไรไม่รู้อ่ะเป็นภรรยาเป็นกวี น่าจะเป็นกวีเอกของที่นี่เลยของรัสเซียเพราะว่าบ้านของเขาสองคนเนี่ยอยู่ที่นี่เหมือนกันแต่ว่าต้องเลยไปทางนู้นอีกน่าจะไกลอยู่เคยไปแล้ว ก็สองคนนี้แต่งกลอนเก่งมากแต่ก็เรียนเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเค เขารู้จริงแต่เราก็เรียนเหมือนกันแต่เราไม่ได้ฟัง เย้ เดินต่อร้านแอมเบอร์นะจ๊ะ เสนอคำว่าจินตา ใช่ปะ ใช่ แอมเบอร์ แอมเบอร์ ทางนี้เดินไปก็จะเป็นทะเลไว้เรามากันทริปหน้านะครับ คาสิโน ดูสายตามันแต่ละอย่าง เอ้ยดูดิร้าน ร้านขายของ แบบของพวกนี้ก็จะเป็น นะจ๊ะ แอมเบอร์เหมือนเดิม ใช่ ซึ่ง แล้วมันก็เหมือนกันทุกร้านเลย ของดูแอมเบอร์ คือที่นี่มันก็ค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรมีชื่อเสียงใช่ไหมเรื่องแอมเบอร์แต่ว่าเพื่อนโพสต์ทำเกี่ยวกับพวกแอมเบอร์เนี่ยแหละเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้แอมเบอร์หายากแล้วส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยในร้านเนี่ย90%คือของปลอมหมดแล้ว เย่ใช่เราถึงแล้วกันแล้วนี่สถานีจินตันเรากำลังไปกาไปทางนู้น ว้าวันนี้เราไปเที่ยวกันทั้งวันไปเที่ยว2 ที่แรกตัวกุ๊กที่2โยมาลาซึ่งสิ่งที่ได้จากวันนี้ก็ได้ลูกนะก็ติดตามชมคลิปต่อไปว่าเราจะไปไหนกัน โอเคก็จากทริปนี้ก็สนุกดีตื่นแต่เช้าเลยก็มารีบมาก็แล้วก็อยู่ดีๆก็เปลี่ยนแผนมาแมทที่อยู่มาลาแป๊บนึงโอเค วันนี้ขอบคุณมากเลยนะที่ติดตามชมกันแล้วคราวหน้าคลิปต่อไปไปไหนไม่รู้แต่เดี๋ยวพาไปแน่นอนบ๊ายบาย บ๊ายบายอาตา